เบิดหน่วยเลยบ่กับสวัสดีค่ะนิวกินแซ่บชาแนลค่ะพี่น้องมาค่ะวันนี้ได้แนวกินบ้านๆเฮาค่ะเป็นลาบปลาดุกค่ะพี่น้องค่ะลาบปลาดุกกับผักหลายๆพริกมาเป็นสวนเลยค่ะพริกแล้วก็มะระขี้นกมีสะเดาค่ะพิเศษคือสะเดานี่ละค่ะอยากกินหลายแล้วก็ทั่วผู้กับผักสดกับผักซี่เล่าค่ะข้าวเหนียวห่อค่ะมาเด้อค่ะจะแซ่บน้ำกันค่ะฝากพี่น้องทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้น้ำค่ะขอบคุณค่ะแซ่บน้ำกันค่ะข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวก็เหนียวคักนี่พี่น้องค่ะเนาะเบิดหน่วยเลยบ่กับแนวเขากันเนาะสะเดาสมพี่น้องสมหอมหอมหอมค่ะแซ่บไปเลยกินโดนเมนูลาบปลาดุกไปกินโดนนี่หลีค่ะพี่น้องปีแล้วเทียข้าวเลยกินซีเหล้าก็ไม่หอมพี่น้องทำยังไงเลยเขาบอกคำไหนครับหอมข้าวเหนียวคนตุ้มเหนียวซื้อมาแล้วครับเหนียวเกินทำพี่น้อง
พริกกรอบครับกรอบแค่กินยากเลยค่ะพี่น้องอันนี้อยู่นี่บ่มีค่ะบ่คือทางบ้านเฮานี่ค่ะปุ่มใส่ขุยค่ะสะเดาค่ะพี่น้องคำใหญ่ที่เขาปากก็ได้แซ่บอ่ะเข้ากันดีค่ะหาเม็ดที่แบบอ่อนจังไหนพี่น้องเผ็ดอยู่สับพี่น้องมันเป็นเครื่องจานข้าวเหนียวเครื่องห่อกินไปรอบนึงแล้วค่ะกับลาบปลาดุกเนาะค่ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านๆของเขาค่ะกับผักแบบบ้านๆผักสะเดาผักมะละแซ่บๆกับข้าวเหนียวกับสำหรับเมนูนี้กับฝากพี่น้องซ้ำนี้ละค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำค่ะกินบ่สุภาพเรียบร้อยกะขอโทษขออภัยค่ะสวัสดีค่ะ